มหกรรมท่องเที่ยวชายแดนใต้ครั้งที่ 6 คึกคักตระการตากับสินค้าจากปัตตานี ยะลา นราธิวาส กินกับหลากหลายเมนูอร่อยจากภาคใต้ ช็อปของดีของดังจากพี่น้อง 3 จังหวัด เที่ยวไปกับโปรโมชั่นสุดประหยัดราคาพิเศษภายในงาน 31 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 2560 ณ สนามกีฬาหัวหมาก กรุงเทพ ติดต่อจองบูธได้แล้ววันนี้ 080 284 8000 02 116 8134 ID Line 080 294 7222 กินช็อปเที่ยวงานเดียวคุ้มจัดโดยมุสลิมไทยโพสต์